ในการแข่งขันระดับโลกสนามไหนเป็นสนามที่ยากที่สุดสำหรับก้องสมเกียรติจันทราของผมตอนนี้เป็นอเมริกาครับที่ค่อนข้างยากมากเพราะว่าบางทีเราเซตรถเซกเตอร์1เซกเตอร์2ดีแต่พอมา3-4เราก็ไม่ดีพอเราเซต3-4ดี1-2ก็ไม่ดีอะไรครับคือในสนามของอเมริกาเหมือนกับช่วงเซกเตอร์1เซกเตอร์2อาจจะเป็นโค้งพลิกค่อนข้างเยอะแต่พอมาเป็น3-4จะเป็นโค้งที่ใช้ความเร็วแต่พอเราเซตในช่วงพลิกเยอะเราก็จะมาเสียในช่วงโค้งที่ใช้ความเร็วพอเราเซตติ้งในโค้งความเร็วดีก็จะไปเสียในช่วงที่พลิกเยอะอะไรเงี้ยครับ